คอมโอเคبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم يا معلم داود علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله พี่น้องที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านในค่ำคืนนี้ค่ำคืนที่28รอมฎอนอัลฮัมดุลิลละห์หลังจากที่วันนี้แล้วก็เมื่อคืนแล้วก็วันนี้นี่นะครับหลายคนอาจจะพบเจอกับความเหน็ดเหนื่อยในการที่เรานั้นเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับแต่อินชาอัลลอฮ์หวังว่าการเหน็ดเหนื่อยของเรามันเป็นแค่การต่อสู้ของเราในการที่เรานั้นจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในโลกดุนยานี้ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าเราจะแสวงหาความสุขที่แท้จริงในโลกดุนยานี้มันก็อาจจะยังยากในการที่จะพบเจอความสุขที่แท้จริงดังกล่าวแต่เราหวังไว้นะครับเราเชื่อเหลือเกินว่าความสุขที่เราจะได้รับนั่นก็คือการที่เรานั้นจะได้เข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดที่เราก้าวเข้าไปสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาเมื่อนั้นแหละเราจะได้รับความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขอันจอมปลอมที่เราได้รับบางครั้งบางคราวในการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ดังที่มีคนถามอัลอิมามอะห์มัดบินฮัมบัลว่าเมื่อจะนจิดูอัรราฮะห์เมื่อไหร่หรือที่เราจะพบความสุขที่แท้จริงเราจะพบความสุขที่แท้จริงเมื่อไหร่กันนั้นหรืออัลอิมามอะห์มัดบอกว่าอินดะอัวลิกอดมินนัฎዑฮาฟิลญันนะห์
นะครับเราจะพบอัลลอฮ์ความสุขสบายที่แท้จริงนะครับที่แท้จริงเนี่ยเมื่อใดที่ก้าวแรกของเราเนี่ยได้ก้าวไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นะสัลลัลลอฮุอัลจันนะห์نسأل الله الجنة جعلني الله وإياكم من أهل الجنة ขอให้เราทุกคนเป็นชาวสวรรค์อามินยารับบลอาลามีนพี่น้องที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านค่ำคืนนี้นะครับต่อด้วยซีรีส์รู้จักชีวประวัติอิหม่ามทั้ง6ท่านนะครับในบทบาทของการเป็นนักรายงานหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเหมือนที่เราได้ร่ำเรียนก่อนหน้านี้รู้จักไปแล้วอิหม่ามอัลบุคอรีอิหม่ามมุสลิมอิหม่ามอบูดาวูดอิหม่ามอัตติรมิซีวันนี้เป็นอิหม่ามท่านที่5หรือคนที่5นั่นก็คืออิหม่ามอันนะซาอีนะครับอะห์มัดบินชุอัยบอันนะซาอีพี่น้องครับอิหม่ามอันนะซาอีนะครับหรือเจ้าของหนังสือที่เรารู้จักกันก็คือซุนันอันนะซาอีหะดีษรายงานโดยอิหม่ามนะซาอีหะดีษรายงานโดยอิหม่ามนะซาอีหรือบางครั้งนะครับเราได้ยินการตัดสินนักรายงานหะดีษหรือผู้รายงานหะดีษว่าอิหม่ามนะซาอีตัดสินคนนี้ว่าเชื่อถือได้อิหม่ามนะซาอีตัดสินว่าคนนี้นี่ไม่น่าเชื่อถือหรือมีสถานะที่ดออีฟหรืออ่อนนะครับมีความอ่อนในการรายงานหะดีษของเขานะครับซึ่งเป็นหะดีษของท่านนบีนี่อ่อนมากมีการตัดสินเพราะอัลอิมามอันนะซาอีเป็นทั้งนักรายงานหรือผู้รู้ที่ทำการรายงานหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นทั้งผู้รู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการตัดสินสายรายงานหะดีษและความถูกต้องของหะดีษเช่นเดียวกันอัลอิมามอันนะซาอีมีชื่อจริงว่าอบูอับดุลเราะห์มานอะห์มัดบินชุอัยบบินอาลีอัลคุราซานีอันนะซาอีอัลลอฮุอักบัรนะครับอัลอิมามอบูอับดุลเราะห์มานฉายาครับอบูอับดุลเราะห์มานนะครับพ่อของอับดุลเราะห์มานแสดงว่าลูกของท่านเนี่ยมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับดุลเราะห์มานซึ่งอันนะซาอีนี่นะครับในประวัติศาสตร์ว่ากันว่ามีภรรยาหลายคนนะครับว่ากันว่ามีภรรยา4คนด้วยกันแล้วก็มีหญิงรับใช้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับและลูกชายคนหนึ่งก็มีชื่อว่าอับดุลเราะห์มานจึงเป็นเหตุให้ท่านเนี่ยถูกเรียกขานหรือถูกตั้งฉายาว่าเป็นอบูอับดุลเราะห์มานอะห์มัดบินชุอัยบบินอาลีอัลคุราซานีอันนะซาอีนะครับนี่เป็นชื่อของอัลอิมามอันนะซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาอัลอิมามอันนะซาอีเกิดในปีที่215ฮิจเราะห์นะครับเกิดในปีที่215ฮิจเราะห์แล้วเราจะได้รู้ก็คือปีเสียชีวิตของท่านนั่นก็คือปีที่303ฮิจเราะห์นะครับซึ่งเดิมทีแล้วนี่มีการพูดถึงนิดหน่อยนะครับมีการขัดแย้งกันนิดหน่อยว่าตกลงแล้วอัลอิมามอันนะซาอีเกิดปีไหนระหว่างปีที่215กับปีที่214แต่ปรากฏว่าในสายรายงานที่มีการรายงานว่าอัลอิมามอันนะซาอีทำการยืนยันหรือกล่าวด้วยกับตนเองว่าฉันเนี่ยเกิดในปีที่215ฮิจเราะห์นะครับเกิดในปีที่200นะครับ15ฮิจเราะห์นะครับแต่สาเหตุที่มีการบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอัลอิมามอันนะซาอีเกิดในปีที่214นี่เกิดมาจากการรายงานของลูกศิษย์ของท่านเองที่มีชื่อว่าอบูซาอิดบินยูนุสเจ้าของหนังสือตารีคมิสรนะครับประวัติศาสตร์อียิปต์เจ้าของหนังสือประวัติศาสตร์อียิปต์ที่พูดถึงอัลอิมามอันนะซาอีเพราะอะไรครับเพราะอัลอิมามอันนะซาอีนี่เคยพร่ำสอนเคยไปสอนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่เมืองอียิปต์สักพักหนึ่งจนกระทั่งเป็นเหตุเกิดความอิจฉานะครับที่ได้รับจากชาวอียิปต์แล้วจนกระทั่งตัวเองเนี่ยต้องออกเดินทางนะครับต้องออกจากเมืองหรือประเทศอียิปต์ไปนะครับซึ่งลูกศิษย์ของเขาเนี่ยนะครับอบูซาอิดบินยูนุสบอกว่าอย่างไงนะบอกว่าอัลอิมามอันนะซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานี่เกิดในปีที่15เอา14ปี15หรือปี14นั่นก็คือหมายถึงปี215หรือปี214เป็นการรายงานที่ไม่ชัดเจนนะครับเป็นการรายงานที่ไม่ชัดเจนว่าตกลงอันไหนกันแน่จึงเป็นเหตุว่านะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าอิมามอันนะซาอีเกิดในปีที่214แต่ปรากฏว่าทัศนะที่ถูกต้องที่สุดนั่นก็คือการยืนยันหรือการอ้างการพูดนะครับการยืนยันหรือการยอมรับจากเจ้าตัวเองการบอกนะครับจากเจ้าตัวเองนั่นก็คืออิมามนะซาอีบอกว่าตัวเองนี่เกิดในปีที่215ฮิจเราะห์เกิดที่เมืองนาซานะครับ
ที่มาที่ไปของอันนาซาอีก็ตรงนี้แหละนะครับซึ่งแน่นอนว่าอัลอิมามุนนาซาอีไม่ใช่คนอาหรับเดิมนะครับสังเกตก็คืออบูอับดุลเราะห์มานอะห์มัดบินชุอัยบบินอาลีอัลคุราซานีนะครับอัลคุราซานีที่ไหนครับที่อิหร่านในปัจจุบันนะครับเราได้พูดไปแล้วข้างต้นนะครับติดชายแดนกับอัฟกานิสถานด้วยและก็เติร์กเมนิสถานด้วยเติร์กมานิสถานนะครับ3ประเทศติดซึ่งเป็นพื้นที่คุราซานนะครับคุราซานเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่ผลิตอุลามะหะดีษเยอะแยะมากมายและในเมืองคุราซานนี้ที่มันกว้างเนี่ยมันมีเมืองหนึ่งนะครับเราเรียกว่าคุราซานนี่ผมไปอ่านภาษาไทยเขาเรียกว่าแคว้นคุราซานนะครับแคว้นคุราซานและเมืองนั้นก็คือเมืองนาซานะครับอัลอิมามุนนาซาอีเกิดที่เมืองนาซาในปีที่215ฮิจเราะห์เมืองนาซาอยู่ที่ไหนครับนะครับเมืองนาซานะครับนั่นก็คือเมืองที่อยู่ในแคว้นคุราซานนั่นแหละอยู่ทางตอนภาคเหนือตะวันตกนิดหนึ่งนะครับทิศทางเหนือและก็ตะวันตกนะครับนิดหนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของเมืองนาซานะครับเมืองที่เป็นเมืองเกิดของอัลอิมามุนนาซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเป็นเมืองที่มีภูเขาครับนะครับเป็นเมืองที่มีภูเขาสูงตระหง่านแล้วก็มีเขาว่ากันว่าอินนบิฮะอิษนัยอาชะรออัลฟิอัยนิมาตัครุจมินอัศลิลจิบาลมีตาน้ำที่น้ำเนี่ยมันออกมาจากภูเขาทั้งหมดที่มีอยู่ในเมืองนาซาเนี่ยจำนวน 12,000 กว่าตาน้ำด้วยกันนะครับตาน้ำนี่นะครับน้ำที่มันออกมาจากภูเขาดั้งเดิมนี่ประมาณ12,000 แหล่งด้วยกันตามที่ระบุในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับสาเหตุที่เรียกเมืองนาซาว่านาซาอีนี่นะครับเพราะอะไรทำไมถึงเรียกเมืองนี้ว่านาซานะครับว่ากันว่าในยุคสมัยที่อิสลามจะมาพิชิตเมืองนาซานะครับดังที่อัสซัมอานีนะครับอุลามะชื่อดังได้ทำการอธิบายถึงเขาเรียกว่าอะไรอันนัสับหรือการอ้างอิงแต่ละคนลิบุคอรีแปลว่าอะไรนาซามาจากไหนอะไรยังไงนี่นะครับอัสซัมอานีได้อธิบายคำว่านาซาอีมาจากคำว่าإنما سميت بهذا الإثم في ابتداء الإسلام لأن المسلمين إذا أرادوا فتحها كان رجالها غيبا عنها ยุคสมัยที่อิสลามจะไปพิชิตเมืองนาซาปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยหายไปไม่รู้หายไปไหนหมดกุยิบันอันหายหมดแล้วใครล่ะทำหน้าที่รบแทนป้องกันนะครับปกป้องพิทักษ์รักษาเมืองของตัวเองเมืองนาซาของตัวเองซึ่งไม่แน่ใจว่าเมืองก่อนหน้านี้นี่มีชื่อว่านะครับมีชื่อว่าเมืองอะไรนะครับแต่จะบอกว่าการที่ถูกเรียกว่าอันนาซาหรือนาซานะครับเพราะในช่วงสมัยที่อิสลามจะไปพิชิตเมืองดังกล่าวนั้นปรากฏว่าไม่มีผู้ชายที่จะสู้รบกับกองทัพอิสลามหรือกองทัพอิสลามเลยนะครับกับมุสลิมเลยนะครับจนกระทั่งไม่รู้หนีไปไหนหมดนะแล้วใครล่ะที่ทำหน้าที่รบแทนนั่นก็คือผู้หญิงนะครับนั่นก็คือผู้หญิงฟะฮารบัตอันนิซาอุอัลกุซาตนะครับผู้หญิงทำหน้าที่สู้รบแทนนะครับفلما عرفت العرب จนกระทั่งอาหรับมุสลิมรู้เนี่ยนะครับก็หยุดพอไม่ต้องทำสงครามหรอกเพราะมันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเกียรติเท่าไหร่ในการที่เราในฐานะที่เป็นผู้ชายจะไปพิชิตเมืองนี้แล้วไปทำสงครามกับผู้หญิงไปต่อสู้กับผู้หญิงนะทั้งที่เราเนี่ยเป็นริญาลไม่เหมาะสมเท่าไหร่อาหรับหรือกองทัพมุสลิมว่าหยุดนะครับหยุดลิอันนันนิซาลายุฮารับนะเพราะผู้หญิงไม่สมควรในการที่เรานั้นจะไปต่อสู้จะไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงเพราะเป็นเพศที่อ่อนแอเป็นเพศสตรีเป็นเพศแม่นะครับด้วยเหตุนี้เองจึงถูกเรียกเมืองนี้ว่าเป็นเมืองอันนาซานะครับนั่นก็คือนาซาอีที่มาของชื่ออัลอิมามุนนาซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของชื่อเมืองนาซาดังนั้นอัลอิมามุนนาซาอีมีชื่อจริงว่าอบูอับดุลเราะห์มานอะห์มัดบินชุอัยบบินอาลีอัลคุราซานีอันนาซาอีเกิดในปีที่200ฮิจเราะห์215ฮิจเราะห์ที่เมืองนาซานะครับแคว้นคุราซานปัจจุบันอยู่ที่ประเทศอิหร่านนะครับประเทศอิหร่านนะครับและก็ติดกับเมืองเติร์กเมนิสถานนะครับการเติบโตของอัลอิมามอันนาซาอีและก็การเริ่มต้นแสวงหาความรู้อัลอิมามอันนาซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮ์นะครับเช่นเดียวกับอุลามะท่านอื่นๆที่เริ่มต้น
ในการที่จะแสวงหาความรู้หมายถึงชีวิตของตัวเองเริ่มต้นในพื้นที่หรือแม้กระทั่งจากครอบครัวนี่ที่ค่อนข้างมีความรู้มีองค์ความรู้ศาสนาประกอบอยู่นะครับและทำการเริ่มศึกษาแสวงหาความรู้ในช่วงที่ตัวเองยังเล็กฟีซิกอริฮียังเด็กอยู่โดยเฉพาะการท่องจำอัลกุรอานโดยเฉพาะการร่ำเรียนวิชาฟิกวิชาฮะดีษและวิชาศาสนาอื่นๆที่เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเรียนมาจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเริ่มต้นในการที่จะออกเดินทางเพื่อไปแสวงหาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่อายุของตัวเองเนี่ยยังไม่ถึงหรือยังไม่เกิน15 ปีด้วยซ้ำไปนะครับอายุ15 ปีหรือ14 ปีกว่าๆเนี่ยเริ่มออกเดินทางพี่น้องจำได้หรือเปล่าว่าอัลอิมามุลบุคอรีเริ่มออกเดินทางนี่นะครับรห์ละฟีตอลบิลฮะดีษนะครับการออกเดินทางเพื่อที่จะแสวงหาความรู้หะดีษเนี่ยนะครับตอนอายุเท่าไหร่นะครับอายุ16 ปีหรือเปล่านะครับอายุ16 ปีอัลอิมามมุสลิมอายุ14 ปีอัลอิมามอบูดาวูดอายุ18 ปีอัลอิมามอัตติรมิซีอายุเยอะหน่อยนะครับประมาณเท่าไหร่20 ปีนะครับประมาณ20 ปีส่วนอัลอิมามุนนะซาอีอายุ15 ปียังไม่ถึง15 ปีนี่ประมาณ14 ปีกว่าๆหรือ15 ปีเริ่มออกเดินทางเพื่อที่จะไปแสวงหาความรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งตรงนี้อุลามะบอกว่าบ่งบอกถึงความพร้อมในช่วงเวลาดังกล่าวของอัลอิมามุนนะซาอีบ่งบอกว่าการที่เขาพร้อมในการที่จะออกเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้หะดีษเนี่ยบ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีพื้นฐานในเรื่องของความรู้แล้วนะครับมีพื้นฐานมีความรู้พอสมควรแล้วในการที่พร้อมบ่งบอกว่าพร้อมในการที่จะออกเดินทางไปสู่นอกประเทศหรือนอกเมืองที่ตัวเองพำนักอาศัยอยู่นะครับพำนักอาศัยอยู่และเช่นเดียวกันบ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีเครื่องมือมีความรู้ที่เป็นพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้สำหรับคนคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาหรือนักแสวงหาความรู้ในการที่จะเริ่มออกเดินทางเนี่ยเช่นการท่องจำอัลกุรอานการเรียนรู้ถึงพื้นฐานแต่ละความรู้และอื่นๆเนี่ยบ่งบอกว่าอิมามุนนะซาอีพร้อมแล้วอายุ15 ปีนี่เต็มไปด้วยการท่องจำอัลกุรอานแล้วก็ความรู้พื้นฐานศาสนาแล้วจึงทำให้เขาเนี่ยเริ่มออกเดินทางเพื่อที่จะไปแสวงหาความรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจุดมุ่งหมายแรกที่อัลอิมามุนนะซาอีเริ่มออกเดินทางออกจากเมืองนะซานะครับออกจากเมืองนะซาแล้วข้ามไปยังบักลานพี่น้องจำได้หรือเปล่าว่าบักลานนี่ยังคงอยู่ในซาบูรหรือคอราซานนะครับบักลานนี่มีอุลามะในสมัยนั้นมีอุลามะท่านหนึ่งมีชื่อว่ากุตัยบะห์บินซะอีดอัลบักลานีเป็นอาจารย์ของอบูดาวูดเป็นอาจารย์ของติรมิซีเป็นอาจารย์ของนาซาอีเช่นเดียวกันเสียชีวิตในปีที่240ฮิจเราะห์นะครับเสียชีวิตในปีที่210ฮิจเราะห์เดินทางไปครับนะครับเดินทางเพื่อที่จะไปหาความรู้หะดีษนะครับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกับอาจารย์ที่มีชื่อว่ากุตัยบะห์บินซะอีดอัลบักลานีนะครับไปเรียนกับกุตัยบะห์บินซะอีดอัลบักลานีก็ไปเรียนนะครับซึ่งอัลอิมามอันนะซาอีนี่เป็นคนที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีการเริ่มออกเดินทางในเขาเรียกว่าอะไรอย่างเนิ่นๆช่วงที่ตัวเองนี่อายุน้อยๆนะครับและก็มีการเดินทางในจำนวนการเดินทางระยะทางที่เยอะมากๆบิกัสรติรห์ลาตจำนวนการเดินทางเยอะมากจนกระทั่งอัลอิมามอัลมิซซีบอกว่ายังไงตอฟัลบิลาดทำการตะวัฟตะเวนรอบทุกๆประเทศเลยประเทศมุสลิมหรือประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมประเทศไหนที่มีชื่อของอุลามะฮะดีษอยู่ที่ไหนออกเดินทางไปสู่ประเทศนั้นเพื่อที่จะไปร่ำเรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปที่คอราซานไปที่อิรักไปที่ฮิญาซไปที่มัสรอียิปต์ไปที่ชามแล้วก็ไปที่อัลญะซีเราะห์นะครับไปที่คาบสมุทรอาหรับและประเทศอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเริ่มต้นในการที่จะไปเรียนก็คือเหมือนที่เราบอกไปก็คือไปที่บักลานนะครับไปที่บักลานทั้งที่เมืองที่มันใกล้กับนาซาซึ่งเป็นเมืองที่อิหม่ามนาซาอีเกิดเนี่ยมากที่สุดนั่นก็คือเมืองมรูนะครับซึ่งเมืองมรวานี่นะครับมีอุลามะอยู่เยอะแยะมากมายตรงนั้นแต่ปรากฏว่าอิหม่ามอันนะซาอีตั้งใจในการที่จะข้ามหรือเลยเมืองมรวาเพื่อที่จะข้ามไปยังเมืองบักลานเพื่อที่จะไปรับหะดีษร่ำเรียนวิชาหะดีษ
กับเชคที่มีชื่อว่าอาจารย์ที่มีชื่อว่ากุตัยบะห์บินซะอีดอัลบักลานีเสียชีวิตในปีที่240ฮิจเราะห์นะครับไปบักลานนะครับแล้วต่อด้วยกับในซาบูรตระเวนรอบๆใกล้ๆก่อนนะครับในซาบูรนะครับในซาบูรฟังจากใครบ้างฟังจากอิสฮากบินรอฮูยะอิสฮากบินรอฮูยะเป็นอาจารย์ของใครบ้างครับเสียชีวิตในปีที่238ฮิจเราะห์อาจารย์ของอิหม่ามบุคอรีอาจารย์ของอิหม่ามมุสลิมอาจารย์ของอิหม่ามอบูดาวูดอัตติรมิซีและเป็นอาจารย์ของอัลอิมามอันนะซาอีเช่นเดียวกันนะครับไปเรียนว่าอักษรอันฮูและรายงานหะดีษรับหะดีษจากอิสฮากบินรอฮูยะที่ในซาบูรเยอะมากและเชคเช่นเดียวกันรับฟังจากอาจารย์ท่านอื่นด้วยเช่นมุฮัมมัดบินรอฟะและก็ท่านอื่นแล้วกลับนะครับบักลานในซาบูรยังตระเวนใกล้ๆอยู่ยังไม่ได้ไกลเท่าไหร่ละแวกคอราซอนอยู่แคว้นคอราซอนอยู่นะครับบักลานแล้วก็ในซาบูรแล้วก็เพิ่งจะกลับมาที่เมืองมารวูที่เราบอกข้างต้นว่าเมืองมารวูเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองนาซามากที่สุดแต่ปรากฏว่ามุ่งไปยังบักลานก่อนเพื่อที่จะรีบไปเอานะครับรีบไปเอาหะดีษนะครับกับเขาเรียกว่าอะไรนะกับอะไรนะกับซะอีดอัลบักลากับกุตัยบะห์บินซะอีดเพราะอะไรครับเพราะกุตัยบะห์บินซะอีดเนี่ยเสียชีวิตในปีที่240แล้วอัลอิมามอันนะซาอีเริ่มออกเดินทางนะครับออกเดินทางในปีที่230นะครับ230ซึ่งว่ากันว่าไปร่ำเรียนกับกุตัยบะห์บินซะอีดเนี่ยหนึ่งปีนะครับ2 เดือนขึ้นไปนะครับอย่างน้อย1 ปี 2 เดือนแต่มากกว่านั้นอุลามะบอกนะครับไปเรียนหะดีษกับกุตัยบะห์บินซะอีดอัลบักลานีไปที่มารวูนะครับมารวูแล้วก็กลับมาที่จุรจานนะครับจุรจานก็ทั้งหมดเก็บเกี่ยวหมดแล้วในแคว้นโคราซอนก็ข้ามไปยังเมืองหรือประเทศอาหรับแรกนั่นก็คือประเทศบักดาดหรือประเทศอิรักหรือเมืองบัสเราะห์เป็นเมืองแรกไปฟังกับอับบาสบินอับดุลอาซีซอัลอัมบารีไปฟังกับมุฮัมมัดบินบัชชาร์ใครครับมุฮัมมัดบินบัชชาร์บุนดาร์นะครับบุนดาร์นะครับเสียชีวิตในปีที่258ฮิจเราะห์นี่บุนดาร์ซึ่งบุนดาร์เป็นอาจารย์ของทั้ง6คนเลยเราบอกข้างต้นแล้วอัมรุบินอาลีอัลฟัลลาสและคนอื่นๆบัสเราะห์ต่อด้วยกับกูฟะก็ยังคงอยู่ในประเทศอิรักฟังจากนะครับอบูกุไรบมุฮัมมัดบินอาลานะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของอิหม่ามมุสลิมด้วยแล้วก็ฮันนาดบินซารีเป็นอาจารย์ของอิหม่ามติรมิซีด้วยนะครับแล้วต่อยังเมืองบักดาดนะครับวะกัดรอฮิลาอิลัยฮามิรอรันบักดาดเข้าไปหลายรอบมากเข้าไปร่ำเรียนกับคณาจารย์ที่อยู่ในเมืองบักดาดเนี่ยนะครับหลายครั้งนะครับเช่นมุฮัมมัดบินอิสฮากอัสซากานีนะครับอับบาสเป็นมุฮัมมัดอัดดูรีและคนอื่นๆด้วยนะครับฟังรับหะดีษจากคนเหล่านั้นในเมืองบักดาดหลายครั้งมากเพราะเราบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเมืองบักดาดในยุคสมัยนั้นนะครับเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรอับบาซีนะครับราชอาณาจักรอับบาซีนี่เมืองหลวงอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บักดาดประเทศอิรักบักดาดประเทศอิรักในปัจจุบันดังนั้นเป็นสถานที่ที่ผู้รู้เนี่ยยังคงอยู่ตรงนั้นนะครับจึงจำเป็นสำหรับนักรายงานหรือนักหะดีษแต่ละคนจะต้องเดินทางไปสู่เมืองนั้นเพื่อที่จะไปรับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปสู่มักกะฮ์ด้วยเดินทางไปเดมัชนะครับดามัสกัสนะครับก็คือที่ประเทศซีเรียนะครับไปที่ฮะลับอาเลปโปนะครับไปที่ไหนอีกไปที่ฮิมส์นะครับไปที่ฮิมในปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในประเทศซีเรียเหมือนกันไปที่มิซีซะนะครับมิซีซะไม่แน่ใจตรงไหนแล้วก็ไปที่มัสรوسمع بها من يونس بن عبد الأعلى وأحمد بن عبد الرحمن بن وهب وعيسى بن حماد الزغبة وآخرين واستقر بمصر أخيرا หลังจากที่เข้าไปร่ำเรียนที่อียิปต์นะครับซึ่งเหตุการณ์ก็มีเกิดขึ้นเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นที่ประเทศอียิปต์ในยุคสมัยที่อัลอิมามมุนนะซาอีเดินทางเข้าไปสู่เมืองอียิปต์แล้วก็ต้องการที่จะเรียนหะดีษซึ่งประเทศอียิปต์ในเวลานั้นมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่โด่งดังในวิชาการหะดีษนั่นก็คืออัลอิมามอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีเราเคยอ่านแล้วในประวัตินะครับชีวประวัติของอัลอิมามอบูดาวูดครั้งที่อิหม่ามอบูดาวูดพาลูกของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปเรียนกับอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีแต่ปรากฏว่าเราบอกยังไงครับอบูดาวูดนี่พาลูกแล้วลูกของตัวเองไม่มีเครานะครับลูกของตัวเองไม่มีเคราอัมรัดแล้วกฎเกณฑ์ในการที่คนหนึ่งจะสามารถเข้าไปนั่งเรียนกับมัจลิสของอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีได้เนี่ยต้องมีเคราด้วยต้องมีการเทสต้องมีการสอบ
ทดสอบก่อนว่าผ่านหรือไม่ผ่านจนกระทั่งอบูดาวูดบอกว่าอย่างไงอิหม่ามอบูดาวูดบอกว่าต่อให้ลูกของฉันนะครับจะไม่มีเคราแต่ลูกของฉันมีความจำที่เหนือกว่าคนที่มีเคราหลายๆคนซะอีกจนกระทั่งอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีก็ทำการทดสอบลูกชายของอบูดาวูดและปรากฏว่าสามารถที่จะให้เข้าได้ปรากฏว่าอัลอิมามุนนะซาอีหลังจากที่เดินทางไปสู่เมืองอียิปต์เนี่ยปรากฏว่าการที่จะเข้ามัจลิสนั่งเรียนในมัจลิสของอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีได้เนี่ยจำเป็นต้องขออนุญาตจำเป็นที่จะต้องทดสอบด้วยแต่ปรากฏว่าอัลอิมามุนนะซาอีเข้าไปนะครับในรูปแบบที่ไม่ได้ขออนุญาตในรูปแบบที่ไม่ได้มีทำการสอบแต่อย่างใดนะครับปรากฏว่าถูกไล่ครับถูกไล่โดยลูกศิษย์ของอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีนะครับพี่น้องลองจินตนาการดูลองเขาเรียกว่าอะไรลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนหรือถ้าหากว่าเราเป็นอัลอิมามุนนะซาอีที่ถูกขับไล่ให้ออกจากมัจลิสซึ่งเป็นมัจลิสที่ร่ำเรียนหะดีษก่อนหน้านี้อัลอิมามุนนะซาอีเดินทางไม่รู้เท่าไหร่เรียนไม่รู้กี่ที่เรียนไม่รู้กี่เมืองกี่ประเทศและสุดท้ายมาที่ประเทศอียิปต์เพื่อที่จะเข้าไปเรียนกับอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีแต่ปรากฏว่าถูกไล่ไปด้วยสาเหตุอะไรครับข้อหาอะไรครับไม่ขออนุญาตซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องแล้วอะไรล่ะมันเกิดขึ้นนั่นก็คืออัลอิมามุนนะซาอีไม่พอใจอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีเป็นอย่างมากนะครับไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเราบอกไปข้างต้นแล้วว่าอัลอิมามุนนะซาอีเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอัลญะฮ์วะตะอดีลด้วยนะครับก็เลยไปเสาะหาข้อบกพร่องทั้งหมดที่มีคนพูดถึงเกี่ยวกับอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีไปดูจะประจานข้อผิดพลาดในการสอนวิชาการหะดีษโดยเฉพาะและวิชาอื่นๆของอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีให้คนรู้ให้ได้ซุบฮานัลลอฮ์นะครับเหมือนกรณีที่มันเกิดขึ้นระหว่างอัลอิมามอัลบุคารีกับมุฮัมมัดบินยะฮยาอัลซุฮลีนะครับซึ่งอิหม่ามบุคารีไม่รู้อินเนี่ยอะไรแต่ปรากฏว่ามีข่าวคราวไปถึงยะฮยาอัลซุฮลีจากคนที่ปากพล่อยต้องการที่จะใส่ร้ายกล่าวร้ายยัดเยียดข้อคอรหากับอิหม่ามบุคารีจนกระทั่งอิหม่ามบุคารีต้องจำเป็นต้องออกจากเมืองในซาบุรในที่สุดอันนี้เนี่ยอัลอิมามุนนะซาอีไม่พอใจนะครับกอฎบโกรธอย่างมากแค้นอย่างมากนะครับที่อะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีนี่ขับไล่ตัวเองออกจากมัจลิสของเขาจำเป็นที่จะต้องกลับไปหานะครับทั้งหมดเลยไปดูหนังสือทั้งหมดไปดูหะดีษทั้งหมดที่มีการรายงานโดยอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีแล้วมันมีข้อบกพร่องตรงไหนนี่ออกมาให้หมดอัลลอฮฺอักบัรเขาเรียกว่าอะไรนะตะตับบุซุลลาติลอุลามะไปเสาะหาข้อบกพร่องของอุลามะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีในการที่เราไปหาข้อผิดพลาดของผู้รู้ท่านหนึ่งเพื่อที่เราจะเล่นงานอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับดังนั้นเราในฐานะที่เป็นนักศึกษาเราในฐานะที่เป็นคนหนึ่งเนี่ยถ้าว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นเลยในการที่เราจะเข้าไปสู่แวดล้อมดังกล่าววงดังกล่าวเพราะเรารู้แล้วว่าคนนี้เขามีปัญหากันไม่ใช่มีปัญหาเรื่องอะไรหรอกนะครับบางครั้งวันนี้ผู้รู้สองคนเนี่ยทำการจับจวงกันไปมาฮุกกลมกันไปมาบางครั้งไม่ได้มีทัศนะที่มันเป็นไม่ได้มีอะไรที่ผิดพลาดอะไรมากมายหรอกแต่มันเกิดจากความรู้สึกภายในที่ไม่พอใจมันเกิดจากความรู้สึกที่เครียดแค้นไม่พอใจอุลามะอีกท่านหนึ่งหรือแม้กระทั่งเกิดความอิจฉาริษยาที่มันเกิดขึ้นระหว่างผู้รู้ด้วยกันเช่นที่มันเคยเกิดขึ้นกับมุฮัมมัดบินยะฮยาอัลซุฮลีและก็อัลอิมามอัลบุคารีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาพี่น้องครับดังนั้นอัลอิมามอันนะซาอีไปหาอัลลอฮฺอักบัรไปหานะครับไปหาแล้วก็ประจานจนกระทั่งวัสตะกรบิมัสริลอาคีเราะห์เนี่ยนะครับก็ไปประจานก็สิ้นสุดนะครับสิ้นสุดยังไงประจานก็สุดแต่จะประจานนะครับดังนั้นถามว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยคำพูดของอิมามอันนะซาอีเวลาเขาไปฮุกมไปตัดสินอะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีซึ่งเป็นอิมามเป็นนักหะดีษที่โด่งดังที่ยิ่งใหญ่ที่เมืองอียิปต์เนี่ยถามว่าคนตอบรับไหมคำพูดของอิมามนะซาอีไม่ตอบรับไม่รับพิจารณาคำฮุกมของอิมามนะซาอีที่มีต่ออะห์มัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีไม่รับเพราะผู้คนต่างรู้ดีว่าสองคนนี้นี่นะครับอิมามนะซาอีฮุกมไปเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกไม่ใช่เพราะนะครับอะห์มัดบินซอลิฮ์ผิดพลาดจริงตั้งใจผิดพลาดตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ไม่หรอกแต่เกิดจากความไม่พอใจความโกรธของอัลอิมามุนนะซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับดังนั้นถามว่า
ความผิดพลาดที่อิหม่ามนะซาอีไปเสาะหาของอัลมัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีเนี่ยนะถามว่าระดับอิหม่ามเลยเนี่ยมีความผิดพลาดได้ไหมมีสินะครับถามว่าระดับอิหม่ามระดับนักรายงานที่ซิกะห์น่าเชื่อถือเนี่ยสามารถที่จะเกิดซึ่งข้อผิดพลาดได้ไหมได้ครับเพราะบัชรไงบัชรเป็นมนุษย์ไงนะครับมีผิดแล้วก็มีถูกก็ต้องมีผิดเป็นมนุษย์ปกตินะครับดังนั้นอุลามะในยุคสมัยนั้นไม่ตอบรับคำตัดสินของอิหม่ามนะซาอีที่มีต่ออัลมัดบินซอลิฮ์อัลมิสรีจนกระทั่งในท้ายชีวิตของเขานี่นะครับอัลอิมามุนนะซาอีก็ได้มีโอกาสในการที่จะทำการสอนที่ประเทศอียิปต์นะครับจนกระทั่งตัวเองไม่สามารถที่จะเข้ามัจลิสได้นี่ก็ไปรับความรู้จากคนอื่นเพราะยูนุสบินอาลาบินอับดุลอาลาก็เป็นอุลามะที่โด่งดังเหมือนกันไปเรียนกับยูนุสบินอับดุลอาลาไปเรียนกับอีซาบินฮัมมัดไปเรียนกับอัลมัดบินอับดุลเราะห์มานบินวะฮับเรียนจนกระทั่งตัวเองมีความชำนาญซึ่งอัลอิมามุนนะซาอีมีความชำนาญในเรื่องหะดีษมีความช่ำชองอย่างมากมีความจำที่ดีมีความเชี่ยวชาญในการตัดสินฮุกมหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งตัวเองสามารถที่จะทำการสอนมีมัจลิสของตัวเองในประเทศอียิปต์และผู้คนก็ต่างหลั่งไหลไปเรียนกับอิหม่ามุนนะซาอีอัลลอฮ์นะครับเช่นที่เหตุการณ์เคยเกิดขึ้นที่ในซาบูรนะครับในช่วงเวลาที่อัลอิมามอัลบุคอรีเข้ามาในเมืองซาบูรแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าคนเดิมที่นั่งสอนอยู่ในเมืองซาบูรก็คืออัลซุฮลีเนี่ยนะครับลูกศิษย์หายทีละคนไปนั่งเรียนกับอิหม่ามอัลบุคอรีเพราะคนฟังชื่อเสียงของอิหม่ามบุคอรีไงเช่นเดียวที่คนฟังชื่อเสียงของอัลอิมามมุนนะซาอีไปเรียนนะครับผู้คนหลั่งไหลไปเรียนกับอัลอิมามมุนนะซาอีจนทำให้ชาวอียิปต์ไม่พอใจนะครับไม่พอใจจนต้องสร้างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะอัตตะดีกมุฎอยะกะสร้างความอึดอัดใจสร้างปัญหาสร้างสถานการณ์ที่สามารถสร้างความอึดอัดให้กับอัลอิมามุนนะซาอีซึ่งเดิมที่ไม่ใช่คนอาหรับด้วยและไม่ใช่คนอียิปต์เดิมด้วยเป็นคนคอราซอนเป็นคนนะซาอีจนกระทั่งในท้ายที่สุดอัลอิมามุอันนะซาอีต้องเดินทางออกจากเมืองอียิปต์อยู่ไม่ได้เพราะคนอิจฉาอัลลอฮฺอักบาร์นะครับอิยากุมวัลฮัสดฟะอินัลฮัสดะยะกุลุลฮัสนาตอันตรายมากครับนี่ในขนาดในบรรดาผู้รู้ยังสามารถที่จะเกิดขึ้นการอิจฉาริษยาได้เลยและในภาษาอะไรกับปุถุชนธรรมดาคนอาวามคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้ง่ายต่อการที่จะโดนหลอกกับชัยฏอนว่าอิจฉาเถอะอิจฉาคนนี้เถอะคนนี้ดีเกินไปคนนี้ดีกว่าเราอิจฉาเถอะวะลียาซุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับพี่น้องที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านนะครับอัลอิมามุนนะซาอีนะครับหลังจากที่ออกจากเมืองอียิปต์จำเป็นที่จะต้องเดินทางออกจากเมืองอียิปต์นะครับนะครับออกจากเมืองอียิปต์เนี่ยประมาณนะครับอย่างไงนะอิสตักรอิมาฟิมิสรวะลากินนะฮูคอรจามินฮากับละมอตีบิ3 อัชฮุรวะนิสออกจากเมืองอียิปต์นะครับแล้วก็นับหลังจากนั้นอีก3 เดือนครึ่งตัวเองก็เสียชีวิตนะครับแสดงว่าออกจากเมืองอียิปต์ในช่วงสุดท้ายแล้วว่ากันว่านี่นะครับออกจากเมืองอียิปต์แล้วเนี่ยก็เข้าไปสู่เมืองชามซีเรียนะครับเข้าไปสู่เมืองชามของซีเรียและก็มีประเด็นของคาวาริชนะครับมีประเด็นของคาวาริชคนที่ไม่พอใจอัลอิมามอันนะซาอีเพราะจำได้ว่าอัลอิมามอันนะซาอีนะครับเราสังเกตไหมเมื่อกี้อัลมัดบินชุอัยบบินอาลีนะครับว่ากันว่าอันนะซาอีนี่อิมามนะซาอีมีเชื้อสายที่ไปบรรจบกับอาลีบินอบีฏอลิบซึ่งเป็นอะห์ลุลบัยต์ซึ่งเป็นนาตูซึ่งเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นลูกเขยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่แต่งงานกับท่านหญิงอาอิชะห์นะครับท่านหญิงอาอิชะห์ซึ่งคอวาริชไม่พอใจอย่างมากและเขาได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าฟะฎออิลอาลีบินอบีฏอลิบนะครับฟาฎออิลอาลีบินอบีฏอลิบและก็มีการเขียนฟาฎออิลของซอฮาบะห์ท่านอื่นด้วยจนกระทั่งในคอวาริชที่เมืองดามัสกัสในยุคสมัยนั้นไม่พอใจนะครับแล้วก็ลอบทำร้ายร่างกายอัลอิมามุนนะซาอีจนกระทั่งตัวเองนี่ได้รับบาดเจ็บนะครับจนกระทั่งตัวเองได้รับบาดเจ็บนะครับที่ดามัสกัสนะครับที่ญามิอะห์อัลอุมาวียะห์ที่ดามัสกัสเลยจนกระทั่งตัวเองนี่บาดเจ็บนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าอัคริจูนีจงเอาออกฉันพาไปสู่มักกะฮ์บางริวายะห์บางรายงานบอกว่าเอาออกฉันจากพื้นที่ตรงนี้จนกระทั่งหลังจากนั้นตัวเองเดินทางไปที่เมืองอัรรัมละแล้วก็ตัวเองก็เสียชีวิตระหว่างทางเพราะตัวเองบาดเจ็บไงบาดเจ็บ
นะครับการบาดเจ็บหลังจากที่โดนลอบทำร้ายที่ดามัสกัสที่ประเทศชามเนี่ยว่ากันว่าอัลอิมามุนนาซาอีสั่งใช้ให้คนเอาออกตัวร่างกายของเขาหมายถึงว่าตัวของท่านเนี่ยให้ออกจากพื้นที่เสี่ยงตรงนี้เนี่ยนะครับมี2สถานที่ที่บอก1บอกว่าให้ไปมักกะฮ์แล้วก็เสียชีวิตที่มักกะฮ์แล้วก็ฝังที่มักกะฮ์ทัศนะที่2บอกว่าไม่ได้ไปมักกะฮ์แต่ปรากฏว่าไปที่เมืองอัรรัมละซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในประเทศฟิลิสตีนในปัจจุบันและก็เสียชีวิตตรงนั้นและทำการฝังที่บัยตุลมักดิสเสียชีวิตในปีที่303ฮิจเราะห์นะครับแล้วอายุประมาณ83 ปี88 ปีนะครับอายุทั้งหมดในการใช้ชีวิตเนี่ย88 ปีด้วยกันนี่คือบททดสอบของอัลอิมามุนนาซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับเสียชีวิตนะครับอัลอิมามุนนาซาอีในปีที่303ฮิจเราะห์นะครับซึ่งไม่รู้ว่าปีไหนแต่ปรากฏมีการคิลาฟมีการพูดถึงมากมายว่าเดือนไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งว่ากันว่าเดือนชะบานบ้างว่ากันว่าเดือนซอฟาร์บ้างนะครับแต่ปีนี้อิตติฟากมติอุลามะบอกว่าเสียชีวิตในปีที่303ฮิจเราะห์นะครับ303ฮิจเราะห์ซึ่งสาเหตุนะครับก็คือตะอัรรฎอลิตตะซีบนะครับก็เจอกับการทรมานหลังจากที่ตัวเองโดนลอบทำร้ายที่ประเทศชามเนี่ยแล้วก็เดินทางไปที่รัมละนะครับฟานุกิละอิลามักกะฮ์แล้วก็วันหลังจากนั้นก็ไปสู่มักกะฮ์วะตูฟิยะฮุนะวะดุฟินะบัยนัสซอฟาวัลมารวะห์แล้วก็ทำการฝังระหว่างภูเขาซอฟากับมารวะห์ซุบฮานัลลอฮ์นะครับแล้วก็ว่ากันว่าอีกทัศนะหนึ่งนี่ก็เป็นเสียชีวิตที่รัมละไม่ได้ไปมักกะฮ์แล้วก็ทำการฝังที่บัยตุอัลมักดิสนะครับบัยตุอัลมักดิสนี่คืออัลอิมามอันนาซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาอัลอิมามุนนาซาอีนะครับบุคลิกส่วนตัวของท่านเป็นคนอย่างไรบ้างนะครับบุคลิกของท่านซึ่งที่จริงแล้วนี่นะครับเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อที่ว่ามันหนามากนะครับเพราะแน่นอนว่าประเทศสถานนี่นะครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะหนาวและก็อาจจะชินกับการใส่เสื้อผ้าที่มันหนาสักนิดหนึ่งนะครับและก็การอิบาดะห์ของอัลอิมามุนนาซาอีนี่เป็นคนที่รักในการอิบาดะห์เป็นอย่างมากเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นว่าเป็นคนที่ชอบนะครับว่ากันว่ามีรายงานว่าวะกานะยักซิรุจิมาอะมะอะซอมิยอมินวะอิฟตาริยอมินเป็นคนที่ชอบร่วมหลับนอนกับภรรยามากนะครับวะกานะละฮูอัรบะอุซอญาตมี4คนแล้วก็แบ่งเวลาในการที่จะร่วมหลับนอนกับภรรยาของตัวเองแล้วก็ทำการถือศีลอด1วันหยุด1วันถือศีลอด1วันหยุด1วันเหมือนกับการถือศีลอดของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามนะครับนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามและก็ความวะเราะนะครับความวะเราะของอัลอิมามอันนาซาอีนี่ว่ากันว่า سمعت مشايخنا بمصر يصفوا اجتهاد النسائي في العبادة بالليل والنهار وأنه خرج إلى الفداء مع أمير مصر เป็นคนที่ชอบอิบาดะห์ทั้งกลางวันและก็ทั้งกลางคืนด้วยนะครับเป็นคนที่ชอบอิบาดะห์ทั้งกลางวันและก็กลางคืนเป็นคนที่มีการยืนหยัดหนักแน่นในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการเสียชีวิตของอิหม่ามอันนาซาอีที่เราบอกไปข้างต้นเนี่ยนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับอัลอิมามอัลบุคอรีเสียชีวิตในการที่ตัวเองถูกขับไล่ออกจากพื้นที่เมืองบ้านเกิดของตัวเองซุบฮานัลลอฮ์นะครับในส่วนของอิหม่ามอันนาซาอีต่อให้ตัวเองไม่ได้กลับนะครับออกจากอียิปต์นะครับเข้ามาสู่ชามแล้วก็ไปถูรอมละแล้วก็รอมละนี่เสียตรงนั้นหรือไปเสียที่มักกะฮ์เนี่ยนะครับมีการคิลาฟกันเนี่ยปรากฏว่าตัวเองก็ไม่ได้กลับไปเสียชีวิตในพื้นที่นะครับบ้านเกิดของตัวเองแต่ถึงกระนั้นชื่อของทั้งสองอัลอิมามอัลบุคอรีแม้ว่าคนในเมืองของตัวเองจะรังเกียจจะไม่ชอบจะเกลียดชังอะไรกับอิมามอัลบุคอรีหรือคนอื่นๆที่เกลียดชังอัลอิมามอันนาซาอีนะครับเหมือนที่คนชามหรือคนคอวาริชต้องการที่จะทำร้ายนะครับอัลอิมามอันนาซาอีแต่ปรากฏว่าวันนี้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทำให้ชื่อของบรรดาบุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ถูกกล่าวเป็นที่ถูกเอ่ยนะครับจนกระทั่งผลบุญเหล่านี้พวกเขาจะได้รับจนกระทั่งวันกิยามะห์นะครับขออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงเราะห์มัตให้ความเมตตากับอัลอิมามอันนาซาอีและก็อิหม่ามท่านอื่นๆที่พยายามที่จะคิดมารับใช้บริการสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งชีวิตของตัวเองต่อให้บั้นปลายชีวิตของตัวเองจะจุดจบอย่างไรจะเสียชีวิตตรงไหนอย่างไรนี่ไม่เคยสนขอแค่ว่าชีวิตของตัวเองสามารถที่จะรับใช้สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือว่าเป็นที่เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้ว
ดังนั้นพี่น้องครับกลับมาตรวจสอบเราในวันนี้อะไรคือบทบาทในการที่เราจะสามารถคิดมะรับใช้บริการสุนนะแผนแบบปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บ้างมันนี้ไม่มีครับยกเว้นการที่เราร่ำเรียนสุนนะหรือหะดีษนะครับที่พวกเขาได้พยายามคิดมะก่อนหน้าเรานี่คือคิดมะแล้วนี่คือการบริการนี่คือการคิดมะของเราแล้วในการที่จะทุ่มเทเวลาเสียสละเวลาของเราเนี่ยเพื่อที่จะทำการศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้เราไม่มีข้ออ้างเราบอกว่าหนังสือเป็นภาษาอาหรับหะดีษเป็นภาษาอาหรับไม่มีข้ออ้างวันนี้มีหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีแปลเป็นภาษาไทยวันนี้มีหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมแปลเป็นภาษาไทยวันนี้มีหนังสือริยาดุสซอลิฮีนของอิหม่ามนะวะวีแปลเป็นภาษาไทยพันหะดีษวันนี้มีหนังสืออัรบะอีนนะวะวียะห์นะครับแปลเป็นภาษาไทยแปลฉบับอธิบายยาวเหยียดด้วยไม่มีเหตุผลใดๆที่เราบอกว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยวันนี้ง่ายมากนะครับถ้าว่าเราขี้เกียจอ่านเรามีผู้รู้หลายๆคนเรามีคณาจารย์หลายๆคนที่ทำการสอนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราบอกว่าเราถนัดภาษาไทยมีอาจารย์หลายคนที่สอนหะดีษภาษาไทยเราบอกว่าเราไม่ถนัดภาษาไทยเราถนัดมลายูเรามีคณาจารย์เยอะแยะมากมายที่ทำการสอนหะดีษในภาษามลายูดังนั้นไม่มีข้ออ้างใดๆครับนะครับไม่มีข้ออ้างใดๆเพราะการที่เรานั้นนะครับจะเป็นอิบาดะห์ของเราจะเป็นอิบาดะห์ที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เนี่ยไม่เพียงเฉพาะอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวแต่จำเป็นด้วยที่การงานของเรานั้นอิบาดะห์ของเรานั้นต้องซอวาบันวะมุวาฟะกันต้องถูกต้องและสอดคล้องกับสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราจะให้ตรงยังไงล่ะจะรู้ยังไงว่าตรงหรือไม่ตรงล่ะด้วยกับการที่เรานั้นศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บุคคลเหล่านี้อัลอิมามอัลบุคารีอิมามมุสลิมอิมามนะซาอีอิมามอบูดาวูดอิมามติรมิซีและพรุ่งนี้เราจะร่ำเรียนอิมามท่านสุดท้ายนั่นก็คืออัลอิมามอิบนุมาญะห์พวกเขาทุ่มเทยังไงนะครับนี่คือการทุ่มเทและการเดินทางไปรอบโลกถามว่าจะเสียเวลาทำไมในการเดินทางอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับเริ่มออกเดินทางอายุ15ปีร่ำเรียนจนกระทั่งตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าชะตากรรมของตัวเองเนี่ยจะได้กลับไปยังเมืองเกิดบ้านนอนของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ทำไมล่ะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเพื่อพิทักษ์ซึ่งหลักการศาสนาที่มาจากหะดีษและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้การที่เราจะอิฮยาเราจะฟื้นฟูสุนนะของท่านนบีเนี่ยนะครับหนึ่งในวิธีการก็คือการเรียนหะดีษและมันผลบุญมหาศาลครับถ้าเราไปเรียนเราศึกษาสุนนะที่มันตายเขาเรียกสุนนะไม่ยิตะสุนนะที่มันตายที่ไม่มีคนปฏิบัติไม่มีคนเผยแพร่สุนนะมัฆฟูละที่ถูกละเลยไม่มีใครปฏิบัติเท่าไหร่แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ไปเรียนเผยแพร่บัลลิกอันนีวะลาอายะห์เหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเผยแพร่เถอะรู้หนึ่งหะดีษบอกหนึ่งหะดีษรู้หนึ่งอายะห์บอกหนึ่งอายะห์ถ้าคนตามคุณได้ผลบุญตลอดความดีที่ไม่สิ้นสุดนะครับความดีที่ไม่สิ้นสุดนะครับดังนั้นวันนี้คือการเรียนหะดีษของท่านนบีจะทำให้การงานของเรานั้นครบสมบูรณ์มากที่สุดเพราะอัลลอฮฺตะอาลาต้องการจากเราก็คืออัพซานุอามัลาอัพซานุอามัลาอัพซานุอามัลาالذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا อัลลอฮฺตะอาลาต้องการจะดูว่าใครในหมู่พวกเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีการงานที่ดีที่สุดอัพซันไม่ใช่ฮัสซันอย่างเดียวไม่ใช่มีการงานที่ดีจบไม่ใช่ดีที่สุดมีที่สุดด้วยมีคำว่าที่สุดด้วยแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะการงานที่ดีที่สุดแบบไหนคือการงานที่เหมือนนบีสินะครับวันนี้เราบอกว่าละหมาดเท่าไหร่นะละหมาด8ละหมาด20หรือละหมาดเท่าไหร่แล้วแต่คุณจะละหมาดเท่าไหร่นะครับแล้วแต่คุณจะละหมาดเท่าไหร่แต่คุณภาพก็คือการละหมาดยาวนานเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเราจะเหมือนนบีไงต่อให้เราอาจจะไม่เหมือนกับนบีนะครับเราอาจจะไม่เหมือนกับนบีที่ครั้งหนึ่งฮุซัยฟะห์บินยามานเคยเล่าเนี่ยว่าตัวเองละหมาดกลางคืนครั้งหนึ่งกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่านบีเริ่มอ่านซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับฮุซัยฟะห์บินยามานบอกว่านบีเริ่มอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์เลยหรือนบีน่าจะถึงอายะ100นบีน่าจะลงรอกะแน่นอนปรากฏว่าเมื่อนบีอ่านไปถึงอายะที่100นบีก็ต่อไปอีกอุซัยฟะห์บอกว่า200เมื่อนบีอ่านถึงอายะที่200ซูเราะห์บะเกาะเราะห์นบีก็น่าจะลงรอกะแหละพอนบีอ่านไปถึงซูเราะห์บะเกาะเราะห์อีกอายะที่200อีกนบีก็ต่อไปอีกจนกระทั่งจบซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นบีก็เริ่มอ่านซูเราะตุอันนิสาเริ่มต่อซูเราะตุนนิสาฮุซัยฟะห์บอกว่าแล้วแต่นบีละกันแล้วแต่นบีละกันฉันจะไม่หวังแล้วว่านบีจะหยุดถึงอายะเท่าไหร่นบีจะอ่านยาวแค่ไหนถึงเท่าไหร่ฉันจะละหมาดข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่านบีอ่าน
นะครับ2-3ซูเราะห์ที่ยาวๆประมาณ6กว่ายุสกว่าใน1รอกะอะห์นะครับที่ฮุซัยฟะบินยามานทำการเล่าว่าตัวเองละหมาดกับท่านนบีเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นหรือบางคนอาจจะถึงขั้นนั้นนะครับล่าสุดเมื่อกี้เห็นวิดีโอน้องชายคนหนึ่งละหมาดตะเราะวีห์8รอกะอะห์นะครับยาวนาน12ยุสละหมาด8รอกะอะห์ยาวนาน12ยุสอายุประมาณ15ปี13ปีด้วยซ้ำไปนำละหมาดนะครับที่ปอเนาะแห่งหนึ่งนะครับบารักัลลอฮุฟีขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานความบารักะห์ในชีวิตของน้องคนนี้8รอกะอะห์12ยุสเท่ากับว่า1รอกะอะห์นี่ประมาณ1ยุสครึ่งถามว่าเรามีความสามารถไหมในการที่จะละหมาดยาวนานมีความสามารถแต่วันนี้ที่เราบอกว่าไม่มีความสามารถนี่นะครับเพราะหัวใจของเราอ่อนแอหัวใจของเราไม่เข้มแข็งหัวใจของเราไม่สู้หัวใจของเรานี่มันไม่ไหวตั้งแต่แรกแล้วแค่คิดว่า8รอกะอะห์12ยุสไม่ไหวแล้วเราจึงห่างไกลจากการงานที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัห์ซะนุอามัละการงานที่ดีที่สุดที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการดังนั้นครับพี่น้องนี่คืออัลอิมามุนนะซาอีที่เราได้ร่ำเรียนนะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้ฟังตอนแรกอิมามบุคอรีอิมามมุสลิมอิมามอบูดาวูดติรมิซีและวันนี้เนี่ยใส่พี่น้องไปดูในช่อง YouTube ได้ผมทำการบันทึกทั้งหมดนะครับไลฟ์การสอนของผมจะคลิปสั้นหรือจะคลิปยาวหรือจะเป็นการสอนอะไรแบบไหนก็แล้วแต่ภาษาไทยหรือภาษามลายูบันทึกหมดหวังไว้ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมเสียชีวิตไปแล้วมันจะเป็นความรู้ที่ญาริยะเป็นความรู้ที่ยุงตะฟะอูบิฮิเป็นความรู้ที่ให้ประโยชน์กับพี่น้องที่มาต่อหลังจากผมเสียชีวิตไปและเป็นความรู้ที่มันไม่สิ้นสุดนะครับต่อให้ผมเสียชีวิตไปเนี่ยผู้คนก็จะนั่งฟังร่ำเรียนต่อให้มีแค่2คน3คนที่นั่งฟังอัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ผลบุญให้มาถึงผมในขณะที่ผมอยู่ในกูโบร์ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆสำหรับการทำความรู้จักอัลอิมามอันนะซาอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเจ้าของหนังสือซุนันนะครับอันนะซาอีที่เรารู้จักหรือหนังสือที่ชื่ออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าหนังสืออัลมุจตะบะนะครับอัลมุจตะบะที่แปลว่าการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับทำไมถึงตั้งชื่อคัดเลือกมุจตะบะเพราะครั้งหนึ่งอัลอิมามอันนะซาอีได้ประพันธ์หนังสือได้รวบรวมหะดีษนะครับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ตั้งชื่อว่าอัสซุนันอัลกุบรออัสซุนันอัลกุบรอจนกระทั่งอัลอิมามอันนะซาอีเดินทางไปสู่เมืองรอมละห์ประเทศฟาลัสตีนแล้วเจ้าเมืองรอมละห์เนี่ยนะครับได้รับหนังสือดังกล่าวเป็นฮะดียะห์จากอัลอิมามอันนะซาอีหมายถึงว่าอัลอิมามอันนะซาอีมอบหนังสือดังกล่าวฮะดียะห์ให้กับเจ้าเมืองรอมละห์แต่ปรากฏว่าเจ้าเมืองรอมละห์เนี่ยเอาหนังสือเสร็จก็ถามว่าหะดีษทั้งหมดที่มีอยู่ในหนังสืออัสซุนันอัลกุบรอนี้นี่ทั้งหมดเป็นหะดีษซอฮีฮ์หรือเปล่าหะดีษที่ถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่าปรากฏว่าอัลอิมามอันนะซาอีบอกว่าไม่นะครับมีปะปนกันไปทั้งซอฮีฮ์และไม่ซอฮีฮ์จนกระทั่งอามีรอัลรอมละห์เจ้าเมืองรอมละห์บอกว่าขอรบกวนท่านเนี่ยนะครับทำการแยกเฉพาะหะดีษเอาออกมาแล้วเอาออกหะดีษที่ไม่ซอฮีฮ์เนี่ยเอาออกไปเนี่ยแล้วก็เฉพาะได้ไหมอัลอิมามุนนะซาอีก็ทำตามคำขอร้องขอของเจ้าเมืองรอมละห์นะครับเลือกเฉพาะหะดีษที่ตัวเองคิดว่าซอฮีฮ์หรือฮัสซันหรือสามารถนำไปใช้ได้เนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ก็คือซุนันหรืออัลมุจตะบะหนังสือซุนันอันนะซาอีที่เรารู้จักในวันนี้แต่ว่าหนังสือซุนันที่เรารู้จักในวันนี้นี่นะครับซุนันนะซาอีเนี่ยเป็นหนังสือซุนันอัลกุบรออัลลิมซุนันในวันนี้กับซุนันกุบรออันเดียวกันไหมไม่ใช่เพราะซุนันกุบรอนี่นะครับก็มีการตีพิมพ์เหมือนกันนะครับมีการตีพิมพ์เหมือนกันนะครับแต่หนังสือที่อัลอิมามอันนะซาอีทำการคัดเลือกเฉพาะหะดีษที่ใช้ได้แล้วในทัศนะของเขาเนี่ยมาตั้งชื่อว่าอัลมุจตะบะหรือหนังสือซุนันที่เรารู้จักในวันนี้ดังนั้นอัลอิมามอันนะซาอีพี่น้องหนังสือของท่านเนี่ยนะครับอุลามะฮะดีษบอกว่ายังไงนักรายงานนี่จะแข็งแรงเหนือกว่านักรายงานของอัลอิมามอบูดาวูดอัตติรมิซีนะครับในสายรายงานเลยนะในสายรายงานเงื่อนไขเรียกง่ายๆก็คือเงื่อนไขนะครับที่อัลอิมามอันนะซาอีตั้งในหนังสือซุนันของเขาเนี่ยนะครับจะมีความแข็งแรงมากกว่าเงื่อนไขของอิหม่ามติรมิซีและอิหม่ามอบูดาวูดรองจากอิหม่ามบุคอรีกับอิหม่ามมุสลิมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะอุลามะบอกว่านักรายงานที่ดออีฟน้อยที่สุดรองจากบุคอรีมุสลิมคือหนังสืออันนะซาอีซุนันนะซาอีนะครับดังนั้นซุนันนะซาอีถ้าเราพูดนะครับในระดับของความแข็งแรงเนี่ยมันอยู่ถัดจากอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมด้วยซ้ำไประดับที่3แต่เนื่องด้วยกับความโด่งดังในเรื่องของการปีเสียชีวิตมีการเรียบเรียงตามปีเสียชีวิตเนี่ยซึ่งท่านเป็นคนที่เสียชีวิตคนหลังสุดเลยนะเป็นคนที่6เลยนะอิบนุมายะห์เสียชีวิตก่อนท่านซะอีก279นี่นะครับแล้วเขาเนี่ยเสียชีวิตในปีที่303แต่ปรากฏว่านะครับก็รู้จักแบบนี้นะครับแต่ในหนังสือของเขา
นักรายงานที่ดออีฟมีน้อยที่สุดรองจากบุคคลมุสลิมเนี่ยก็ถือว่าหนังสือของเขานี่มีความแข็งแรงมาตรฐานมากกว่าหนังสือสุนันของอบูดาวูดและหนังสือสุนันของอัตติรมิซีนะครับเหล่านี้คือประวัตินะครับหรือข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับอัลอิมามุนนะซาอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาพรุ่งนี้เป็นอีพิโซดสุดท้ายตอนสุดท้ายนะครับในซีรีส์ของเราใน10วันสุดท้ายเดือนรอมฎอนในปีนี้นะครับ1441พรุ่งนี้เราจะมาทำความรู้จักอัลอิมามอันนะซาอีอัลอิมามอิบนุมาญะห์นะครับอัลกัซวีนีนะครับพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุฟีกุมวะญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรันญะซาอัลมุสตะมิอีนวัลมุสตะมิอาตที่ร่วมรับฟังนะครับ20กว่าคนตั้งแต่ต้นญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรันญะซาวะฟักะนัลลอฮุวะอียากุมลิมายุฮิบบุวะยัรฎอนะครับก็มีพี่น้องคอมเมนต์นะครับอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงอัสสลามุอะลัยกุมลุกมันฮัสซานีวะอะลัยกุมุสสลามคอมเมนต์ใครที่ผมไม่เห็นเนี่ยต้องขอมาอัพด้วยนะบารักัลลอฮุฟีกบารักัลลอฮุฟีกินะครับมุนีเราะห์ชัดเจนครับหัดใหญ่อัลฮัมดุลิลลาห์ญะซากัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมยาอุสตาดวะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์เสียงและภาพชัดเจนครับอาจารย์อัลฮัมดุลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามอามีนอามีนนะครับ Facebook อามีนอามีนนะครับมุสตาฟาดอละห์จบังติกาชัดเจนบารักัลลอฮุฟีกุมวะฟีกุมนะครับบารักัลลอฮ์ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานความบารอกะฮ์ให้กับพวกท่านเช่นเดียวกันบารักัลลอฮุฟีกะยาอัคิลฮะบีบวะฟีกะยาอัคีอัลกาลีอัลฮะบีบนะครับอุสตาดมุฮัมมัดนะอิมญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรันญะซาสำหรับคืนนี้นะครับหวังว่าเราอย่าได้หยุดจากการมุ่งมั่นในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาใน2คืนสุดท้ายในค่ำคืนนี้และในค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับเพื่อว่ามันจะเป็นคิตามุฮูมิสเป็นการทิ้งท้ายที่ดีที่สุดสำหรับรอมฎอนของเราในปีนี้วะฟักะนัลลอฮุวะอียากุมลิมายุฮิบบุวะยัรฎอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศ็อฮบิอัจมะอีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์